จริงๆเรื่องดราม่าหลายๆเรื่องนะครับเราก็พยายามที่จะป้องกันพยายามที่จะคุยในทีมในเรื่องของการที่พยายามควบคุมพวกเราเองในตัวของพวกเราเองนะครับช่วยกันในทีมให้มากขึ้นนะครับแต่ผมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายกระแสแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เราจะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่กับเกมที่มีอยู่นะครับแล้วก็เต็มกำลังเท่าที่พวกเราทำได้ครับผม